สวัสดีครับผมเจอกับช่อง Top Speed Toy นะครับวันนี้เราจะมาทำการสร้างบอดี้นะครับสร้างบอดี้ขึ้นมาเองจากไม้พาร์ทวูดนะครับผมไม้พาร์ทวูดก็เป็นไม้ยังไงก็คือเป็นแผ่นอย่างนี้นะครับผมเป็นแผ่นอย่างนี้ที่ผมเลยซื้อมานะเป็นแผ่นที่เขาเอาไว้ติดผนังภายในห้องนะครับผมแล้วก็เอามา DIY จัดการวาดรูปนะครับผมวาดรูปใส่โครงตัวนี้เราจะมาสร้างจากแผ่นตัวนี้แหละนะซึ่งผมก็ยังไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นไงแต่ก็ได้วาดร่างโครงไว้เรียบร้อยแล้วเป็นหน้าของฮีโน่ L 300นะไม่รู้จะออกมาเหมือนฮีโน่หรือเปล่าหรือจะเป็นฮีอะไรฮีโร่คล้ายก๊อฟเนี่ยนะอันนี้ก็เดี๋ยวผมยังไม่ลงเป็น EP นะผมทำเป็นภาคพิเศษแล้วกันนะทำไมไม่เป็น EP นะคะก็เดี๋ยวเป็น EP เดี๋ยวมันจะไม่เต็มไงเพราะวันนี้เดี๋ยวทำแค่บอดี้ไว้ก่อนนะครับผมระหว่างที่เรารออะไหล่นะผมก็อยากจะทำให้เสร็จเหลือเกินนะอะไหล่เดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่มาสั่ง Lazada มันอย่างนี้แหละกำหนดกฎเกณฑ์อะไรไม่ได้นะฮะไม่รู้มันจะส่งให้ตอนไหนนะโอเคเราก็ได้แบบร่างแล้วเดี๋ยวมาทำการตัดตามขอบที่เราได้ตัดไว้นะครับผมก็มาดูกันแล้วกันว่าใช่มาดูแล้วกันว่าจะออกมาเป็นยังไงนะฮะโอเคผมขั้นตอนแรกก็เราก็ได้มาตัดตามขอบที่เราได้วาดไว้นะครับก็กรีดเลยใช้คัตเตอร์นะฮะคัตเตอร์ต้องมีความคมนิดนึงนะครับผมกรีดคัตเตอร์กับไม้บรรทัดเหล็กนะฮะกรีดไป2ทีก็น่าจะขาดแล้วนะ
appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh,เคผมเราก็ได้หัวรถมาแล้วนะฮะนี่นะก็ถือว่าเป็นแนวทางแล้วกันนะครับผมนะในการทำส่วนเราจะเอารูปแบบไหนก็ขึ้นอยู่ฝีมือของแต่ละคนแล้วนะครับในการทำนะแต่ผมก็เอาเป็นว่าผมก็ได้ประมาณนี้นะฮะในการทำครั้งแรกนะครับผมแต่ก็ยังไม่ได้แกะให้มันรายละเอียดให้มันมากมายนะแต่ว่ามองดูแล้วมันก็เป็นหัวรถบรรทุกแล้วแหละนะฮะนะคิดว่ามันน่าจะนี่
หลายคนก็ไปประยุกต์ใช้แล้วกันนะครับเดี๋ยวมาลองครอบดูแล้วกันนะนี่จะได้แล้วหัวรถบรรทุกเราก็ได้ประมาณนี้นะครับนี่นะก็จะออกมาอยู่ประมาณนี้ทำหน้าแบบเหมือนรถซิ่งหน่อยนะแล้วข้างบนก็น่าจะเสริมแบบโค้งแบบเหมือนรถจริงนะนี่ประมาณนี้ส่วนท้ายนะหน้ามันก็จะยื่นออกมาอยู่ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ส่วนท้ายเราก็มาทำตู้หรือทำอะไรเข้าไปครอบให้มันดูเป็นรถนะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวค่อยมาต่อกันเนาะเดี๋ยวค่อยมาต่อกันภายใน EP ที่3แล้วกันอันนี้เป็นภาคพิเศษนะฮะภาคพิเศษมาทำหัวลากตอนนี้ EP 2แล้วใช่ไหมต่อมา EP 3ต่อไปก็เป็น EP 3นะฮะ EP 4 EP 4น่าจะจบนะฮะระหว่างรออันนี้ระหว่างเวลาว่างนะครับผมก็จะทำหัวให้มันเสร็จนะฮะเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวก็จะมาอัพลงอีกทีนึงนะครับผมนะฮะอันนี้ก็เป็นแนวทางให้ทุกคนได้ดูว่าพัฒนาการจะทำรถสักคันขึ้นมาเนี่ยต้องใช้วัสดุอะไรบ้างนะแผ่นพาร์ทวูดก็สามารถนำมาทำประกอบเป็นงานโมเดลนะครับประกอบเป็นรถหัวลากใช้แทนวัสดุพลาสติกได้นะฮะก็เป็นน้ำหนักที่เบาแล้วก็สามารถดัดได้ตามรูปแบบที่เราต้องการวาดมาแล้วก็มาดัดกันเอาเองนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ Top Speed Toy ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมนะเพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะโอเคครับผมหวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะสำหรับคลิปนี้ Top Speed Toy ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ